สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นอันนี้เป็นถาดขนมนะครับผม3 ชิ้นนะครับผมคือมีความหนาพอสมควรครับผมเป็นพลาสติกแบบหนาน่าจะเป็นเกรดฟู้ดนะครับใส่อาหารมาถาดขนมครับก็คือจะนำมาทำเป็นชั้นวางครับผมเป็นเหมือนลักษณะของชั้นวางของนะครับเป็นลิ้นชักครับผมก็ใช้จากพลาสติกถาดขนมแล้วก็ใส่กระดาษลังเหลือใช้ครับซึ่งมันเป็นแผ่นรองในกล่องนะครับผมซึ่งไม่ได้ใช้เป็นไส้ในครับกระดาษก็ยังดีอยู่เลยนะครับมีความแข็งแรงครับ